วัสดีครับนี่คือรายการ All Cast Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ All Cast Story ซีซั่น2ขอนำเสนอเป็น EP ที่79หลอกลักหลอนคำพูดที่สวยงามนั้นมันไม่จีรังเสมอไปและการพูดความจริงออกไปมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปเช่นกันเรื่องนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนและแปลกกว่าเรื่องที่ผมเคยเจอมาคือเรื่องราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นของครอบครัวที่เปิดร้านขายส่งพวกอุปโภคบริโภคนะครับที่ศิษย์พี่รองได้เคยไปทำพิธีตั้งศาลและก็ทำพิธีเปิดร้านใหม่ให้กับครอบครัวนี้เมื่อหลายปีก่อนซึ่งพี่รองเขาจำไม่ได้แล้วว่าไปที่ไหนวันไหนปีไหนอะไรเขาจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานมากๆแต่ว่าการได้เจอกันในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการเจอกันโดยบังเอิญแน่ๆเพราะว่างานนี้เป็นงานบุญประจำปีของวัดแห่งหนึ่งแถวนนทบุรีที่พี่ใหญ่กับพี่รองนะครับนับถือหลวงพ่อมากและต้องไปกราบท่านพระครูในทุกปีและในปีนี้ก็เช่นกันทั้งลูกศิษย์ผู้ที่เคารพนับถือท่านพระครูก็มากันมากมายคนแบบแน่นมากๆขอบอกเลยในวันนั้นที่ไปแต่ผู้เป็นแม่ก็หาพวกเราเจอเขาเดินมาทักพี่รองด้วยท่าทางที่แบบว่ามีเรื่องในใจคือผมสังเกตเห็นว่าดูภายนอกดูเธอจะปกติทั่วไปแต่ภายในเธอมีเรื่องทุกข์ใจเป็นเรื่องราวที่ทุกข์ใจมากๆแบบว่าบอกใครไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเธอผมสังเกตจากแววตาของหญิงที่เป็นแม่แต่ว่าวันในคณะของเราก็ไม่ได้คุยอะไรกับหญิงคนนั้นมากมายนะครับหญิงผู้ที่เป็นแม่เพราะว่าคนเยอะมากพี่ใหญ่กับพี่รองต้องไปช่วยงานคือไปช่วยงานทีมงานเขาอีกของท่านพระครูงานยังมีอีกเยอะว่าจะจบงานมันก็เย็นแล้วสรุปว่าได้แต่แลกเบอร์ติดต่อกันไว้เพียงเท่านั้นจากนั้นมันผ่านไปอีกนานเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วและผมก็มีโอกาสนะครับพบกับหญิงผู้เป็นแม่มาพร้อมกับลูกสาวต้นเรื่องเธอชื่อปุ๊กนะครับตอนนั้นเธอน่าจะอายุประมาณสัก20กว่าแล้วล่ะเธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีถือว่าสวยเลยแหละเป็นนักเรียนนอกซะด้วยมีดีกรีเธอเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศแต่ว่าตอนที่ผมได้เจอกับ2แม่ลูกคู่นั้นเป็นครั้งแรกมันก็มีภาพสยองเข้ามาในหัวผมทันทีภาพแรกนะครับเป็นภาพของชายคนหนึ่งสภาพที่เห็นคือมันมีแต่เลือดสดๆนะครับฉลมไปทางล่างเลยใส่ชุดนักเรียนม.ปลายเสื้อผ้าเปื้อนไปด้วยคราบสกปรกเหมือนรอยมันเหมือนกับว่าโดนรถชนรอยล้อพาดผ่านตั้งแต่ไหล่ซ้ายและไปจบที่ซี่โครงด้านขวามันชัดเจนมากผมเห็นซี่โครงทะลุออกมาจากเสื้อนักเรียนเลยแม้ว่ามันจะชุ่มไปด้วยเลือดก็ตามใบหน้าที่โชกไปด้วยเลือดเพราะใบหน้าทางด้านซ้ายน่าจะโดนล้อทับมานะครับและผมก็ว่าน่าจะเป็นล้อหลังด้วยนะเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากมันขูดบริเวณใบหน้าด้านซ้ายหูซ้ายหายไปเลยและผิวหนังด้านซ้ายเปิดออกจนเห็นคือมันเห็นกะโหลกอย่างชัดเจนด้วยนะยืนอยู่ท้ายรถเบนซ์ของ2แม่ลูกที่จอดอยู่หน้าบ้านอาจารย์เลยและในจุดที่ใกล้ๆเคียงกันบริเวณหน้ารั้วบ้านเลยเป็นชายวัยรุ่นอยู่ในชุดป่อนภาพที่เห็นคือตอนแรกมันเหมือนกับว่าเรามองจุดแรกอยู่ตรงที่เรายืนนั่นแหละแต่พอภาพที่2มาเท่านั้นแหละเราถึงได้เห็นสภาพที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นสภาพศพที่ชุ่มไปด้วยน้ำคือที่เห็นสภาพศพแบบว่าเป็นคนที่จมน้ำตายแล้วขึ้นอืดเพราะผิวสีม่วงคล้ำและที่สำคัญคือที่ตอนนั้นสภาพศพมันยังไม่ได้แห้งมันเลยทำให้ผิวหนังมันยิ่งเหี่ยวย่นแบบไปทางล่างเลยยังกับว่าอายุสัก100 ปีอย่างนั้นดวงตาเป็นสีขาวขุ่นยืนอยู่หน้ารั้วบ้านของอาจารย์นิ่งๆแล้วพี่รองก็มาจับที่แขนผมเหมือนกับว่าเรียกให้ผมออกจากภวังค์การเห็นภาพแล้วก็ดึงแขนผมให้นั่งลงซึ่งแม่ลูกคู่นั้นเขาก็มองผมแบบแปลกๆนะและการที่ผมได้มาเจอกับ2แม่ลูกคู่นี้ก็เพราะว่าอาจารย์ให้พี่รองไปโทรตามผมมาซึ่งเป็นวันหยุดของผมหลังจากจบงานได้3วันพอดีเลยซึ่งทำให้ผมได้รับฟังเรื่องราวที่ซับซ้อนบนความไม่ตั้งใจและก็ได้รับรู้
จิตใจของมนุษย์ที่น่ากลัวโดยที่ปุ๊กเธอเป็นคนเล่าเรื่องนี้เองเธอยอมเล่าเรื่องนี้ทุกอย่างโดยละเอียดซึ่งผมบอกเลยว่ามันยาวมากๆผมขอสรุปเรื่องให้ทุกคนได้ฟังเพื่อความเข้าใจแล้วกันนะครับคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นตรงที่ปุ๊กเธอเรียนอยู่ในโรงเรียนดังประจำจังหวัดเลยและเธอยังเป็นดาวของโรงเรียนอีกด้วยแน่นอนครับก็ต้องมีคนมาจีบเธอเยอะหรือว่ามาชอบพอเธอเยอะนะครับผมแต่ว่าปุ๊กตอนนั้นเธอก็ยังไม่สนใจใครเลยนะก็มีอยู่คนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเพื่อนชายที่สนิทที่สุดและก็เป็นที่อิจฉาของชายทุกคนในโรงเรียนเขาคือจ๊อบเป็นเด็กเรียนเก่งมากแต่ว่าเขาในสายตาคนอื่นจะเป็นเพียงเด็กเนิร์ดซื่อบื้อใส่แว่นกลมๆหน้าสิวเคลอะเต็มไปหมดเล่นกีฬาก็ไม่เก่งโดนแกล้งอยู่บ่อยๆโดยที่ทุกคนแม้กระทั่งตัวปุ๊กเองก็ไม่รู้ว่าเขาทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันได้ยังไงอาจจะเป็นเพราะว่าปุ๊กเธอชอบคนเรียนเก่งก็เป็นได้โดยเริ่มที่ทุกวันนะครับจ๊อบจะเดินไปส่งเธอที่บ้านทุกวันเลยเพราะว่าบ้านของปุ๊กอยู่ในตัวเมืองใกล้ๆกับโรงเรียนเดินเพียง 10-15 นาทีก็ถึงแล้วและมันเป็นอย่างนี้ทุกวันจนถึงช่วงที่ปุ๊กเธอเรียนม.5 เธอต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมในช่วงเย็นว่าจะเลิกเรียนก็ทุ่มกว่าแล้วจ๊อบหลังจากที่กลับบ้านไปก็ไปช่วยที่บ้านเก็บหลานเพราะว่าที่บ้านจ๊อบขายก๋วยเตี๋ยวและบังเอิญว่าที่เรียนพิเศษของปุ๊กมันอยู่ใกล้ๆบ้านของจ๊อบที่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวและเขาก็มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่งไว้ใช้ซื้อของนะครับจ๊อบก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งปุ๊กหลังเลิกเรียนตอนหัวค่ำซึ่งมันต้องผ่านตลาดโต้รุ่งในเมืองที่ทั้งคู่ต้องแวะหาอะไรกินกันเป็นประจำโดยเฉพาะน้ำแข็งใสใกล้วงเวียนหอนาฬิกาเจ้าดังประจำจังหวัดแล้ววันที่น่าสลดใจมันก็มาถึงในวันนั้นคือเป็นคืนวันเสาร์ซึ่งปุ๊กเขานึกอยากกินน้ำแข็งใสขึ้นมาก็เลยโทรไปบอกจ๊อบนะครับผมคือแต่ว่าวันเสาร์คนค่อนข้างเยอะมากต้องรอนานมากจ๊อบได้น้ำแข็งใสก็เลยรีบสุดชีวิตเอาไปให้ปุ๊กตัวที่ทำแว่นตกไว้ที่ร้านน้ำแข็งใสพอมาถึงหน้าบ้านคือพ่อเธอไม่ชอบจ๊อบเพราะเห็นว่าลูกสาวยังเด็กอยู่และด้วยสภาพจ๊อบที่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกสาวน่าจะได้คบหรือได้เจอคนที่ดีกว่านี้จ๊อบเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าบ้านคือยืนอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งที่ปุ๊กไม่มายืนรอก็เพราะว่าที่บ้านเธอวันนั้นพอดีว่ามีญาติมาค้างด้วยกับคิดว่ารอนานแล้วคงไม่ได้แล้วล่ะก็เลยขึ้นไปข้างบนในจังหวะที่แม่ของเธอออกมาหน้าบ้านและกำลังจะปิดประตูม้วนจ๊อบมองเห็นไม่ชัดเลยเขาคิดว่าเป็นปุ๊กด้วยความดีใจหรืออะไรผมไม่รู้ล่ะเขารีบวิ่งข้ามถนนออกมาในวินาทีนั้นเลยเสียงเบรกของรถ10 ล้อที่เบรกลมมันดังสนั่นลั่นถนนเลยจ๊อบโดน10 ล้อชนอย่างจังเขาไม่ได้แต่ปลิวไปตามแรงกระแทกแต่หลุดเข้าไปใต้ท้องโดยล้อหลัง10 ล้อทับเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยหลังจากนั้นจะมีคนเห็นร่างของเด็กนักเรียนชายมายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านเธอทุกคืนแต่ว่าพอเธอมาเรียนในกรุงเทพก็ไม่มีใครเห็นเด็กชายคนนั้นอีกเลยแต่ปุ๊กบอกว่าเธอยังคงเห็นจ๊อบอยู่ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักหญิงใกล้ๆมหาวิทยาลัยที่เธอเรียนเพราะว่าเธอเห็นเธอมองมาจากหน้าต่างห้องพักของเธอและเธอก็มองลงมาที่หน้าหอพักหญิงที่อยู่ติดถนนใหญ่ในซอยนะครับจะเห็นเป็นเด็กผู้ชายในชุดนักเรียนเครื่องแบบที่ดูคุ้นตาและท่าทางการยืนที่มันคุ้นเคยเธอบอกเลยว่านั่นต้องเป็นจ๊อบแน่ๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มารบกวนหรือไม่รังควานอะไรเลยที่เธอมั่นใจก็เพราะว่าตอนที่เธออยู่ปี 2นั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ชื่อพบเขาเป็นนักบาสของมหาวิทยาลัยด้วยนะหน้าตาดีเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเรียนเก่งยิ่งเพิ่มมูลค่าความต้องการการตลาดเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเธอกับพบครั้งนี้คบกันแบบแฟนทุกอย่างเลยแล้วมันก็ดูปกติดีนะครับพบดูแลเอาใจใส่เธอเอาใจใส่ปุ๊กทุกอย่างไม่มีเรื่องนอกใจหรือว่าไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องนี้เลยตลอด3 ปีที่คบกันแล้วมันก็ถึงทางแยกพบได้งานต้องไปศึกษาดูงานที่ญี่ปุ่น3 ปีส่วนปุ๊กเธอจะต้องไปเรียนต่อและปุ๊กนั่นแหละครับที่เป็นคนบอกเลิกเพราะว่า3 ปีนั้นพบไม่ทำให้เธอรู้สึกว่าเขารักเลยพี่เขาก็ไม่ได้แสดงความเสียใจอะไรมากแต่ปุ๊กเธอบอกว่าเธอรู้สึกเลยว่าพี่พบเขาเสียใจแต่ด้วยพี่พบเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ให้คนอื่นได้รู้และจากนั้นพี่เขาหายออกไปเลยจากชีวิตของปุ๊กไม่ได้ข่าวพี่เขาอีกเลยแล้วก็ไม่ได้เคยได้เจอกันด้วยแต่เรื่องมันดันมาเกิดกับคู่มั่นของเธอ
ชื่อพี่แดนปุ๊กเธอได้พบกับพี่แดนตอนที่ไปเรียนปริญญาโทที่อังกฤษแดนหรือพี่แดนเขาเป็นอาจารย์ผู้ช่วยในวิชาที่ปุ๊กเรียนอยู่และที่เด่นมากคือว่าเขาเป็นคนไทยทั้งสองเป็นแฟนกัน4 ปีกว่าคือพอปุ๊กเรียนจบก็ทำงานที่นั่นเลยนะครับและพี่แดนก็ขอเธอแต่งงานซึ่งทั้งสองเขาวางแผนจะกลับเมืองไทยเพื่อแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แต่พอกลับมาเมืองไทยวันแรกก็ได้เรื่องเลยและเรื่องมันก็เริ่มต้นที่ว่าพอกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊กเธอไม่มีบ้านในกรุงเทพแต่พี่แดนเขามีคอนโดอยู่แถวชานเมืองใกล้ๆกับสนามบินนั่นแหละครับทั้งสองก็เลยไปพักที่นั่นกันก่อนรอสักวัน2 วันคือพี่แดนจะกลับไปที่บ้านจังหวัดเชียงใหม่และปุ๊กจะพาพี่แดนเข้าบ้านไปหาพ่อกับแม่ที่สุพรรณเพื่อคุยเรื่องงานแต่งงานคือว่าตอนนั้นทั้ง2 คนที่ลงมาจากเครื่องบินคือนอนไม่หลับเพราะว่าเวลาของเขาเนี่ยมันช้ากว่าเรา6 ชั่วโมงและทั้งคู่ไม่รู้ทำอะไรก็เลยนั่งดูทีวีที่ห้องนั่งเล่นกันแล้วอยู่ๆมันก็มีลมพัดเข้ามาอย่างแรงจนผ้าม่านสะบัดซึ่งปุ๊กเปิดประตูทิ้งเอาไว้เธอก็เลยลุกขึ้นไปเพื่อไปปิดม่านแต่ก่อนที่เธอจะยืนขึ้นเพื่อเดินออกไปปิดประตูนั้นนะครับปุ๊กเธอเห็นว่าประตูกระจกตรงระเบียงมันปิดสนิทอย่างเรียบร้อยแต่พอปุ๊กเธอกำลังจะถอยหลังแล้วก็หมุนตัวคือกลับไปนั่งที่เดิมหันตาด้านซ้ายเธอเห็นว่ามันมีเงาของคนยืนอยู่ด้านนอกคือเธอเห็นแล้วว่าเป็นเงาของคนยืนอยู่ปุ๊กด้วยความไม่แน่ใจเธอก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดม่านออกดูนะแต่ว่าเธอสังเกตเห็นว่าที่ปลายของผ้าม่านคือมันจะมีช่องว่างแบบระยะห่างระหว่างผ้าม่านกับพื้นเธอบอกว่าเธอเห็นเลยเห็นเท้าคู่หนึ่งซึ่งชายคนนั้นใส่รองเท้าหูหนีบสภาพเท้าคือแบบเป็นผิวหนังสีดำแล้วก็แห้งติดกระดูกเธอตกใจถอยหลังออกมา3 ก้าวพอก้าวที่3นะครับผมเสียงร้องด้วยความตกใจแบบผวาและหวาดกลัวของพี่แดนก็ดังลั่นขึ้นมาอย่างสุดเสียงเลยปุ๊กเธอบอกว่าเธอตกใจผวาสุดตัวหันไปดูพี่แดนคลานแบบกระเสือกกระสนออกมาจากครัวเพราะว่าเธอเห็นแสงจากตู้เย็นที่มันเปิดทิ้งเอาไว้เมื่อหันกลับไปมองที่ระเบียงที่เดิมเธอก็ไม่เห็นชายคนนั้นอีกแล้วแต่พี่แดนกลับรีบวิ่งกลับมาหาเธอด้วยอาการที่หวาดกลัวสุดขีดและพูดว่าไม่อยู่แล้วแล้วก็เพ้ออยู่อย่างนั้นเรื่องมันมาสรุปตอนที่พี่แดนตื่นขึ้นมาในตอนเช้าที่โรงพยาบาลและพี่แดนก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ปุ๊กลุกขึ้นไปพี่แดนก็ลุกขึ้นไปด้วยพร้อมๆกันเลยแต่ว่ากะจะไปหาน้ำเย็นในตู้เย็นดื่มเพราะเมืองไทยอากาศมันร้อนกว่าที่นู่นเยอะมากแต่เมื่อพี่แดนเปิดประตูตู้เย็นไปสิ่งที่พี่แดนเขาเห็นมันกลับกลายเป็นศพสภาพบวมเลนจุกปากดวงตาทั้งสองถลนแทบจะทะลักออกมาจากเบ้าละผิวหนังสีม่วงคล้ำไม่หนำซ้ำนะครับยังฉ่ำเยิ้มไปทั้งตัวเห็นแค่นั้นพี่แดนก็ผวาถอยหลังแล้วก็หกล้มลงพื้นแล้วแต่มันยังไม่จบคือศพนั้นมันเหมือนกับว่าจะขยับได้และก็ค่อยๆคลานออกมาจากตู้เย็นพี่แดนสติแตกเลยทีนี้ครับคลานแบบกระเสือกกระสนและก็มารู้ตัวอีกทีที่โรงพยาบาลนั่นแหละพี่แดนนอนโรงพยาบาลอยู่อีกคืนหนึ่งและทั้งสองก็เดินทางไปบ้านพี่แดนที่เชียงใหม่คือเมื่อปีที่แล้วเธอเคยไปบ้านพี่แดนแล้วแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจเรื่องที่จะแต่งงานกันนะครับและการเดินทางกลับมาอยู่เมืองไทยซึ่งการกลับมาเมืองไทยในครั้งแรกนั้นมันไม่มีเรื่องแบบนี้แต่ทำไมในครั้งนี้มันถึงได้เกิดเรื่องราวมากมายอย่างนี้ได้ปุ๊กบอกว่าเธอเริ่มรู้สึกไม่ดีและมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะเธอบอกว่าตอนที่นั่งรถเข้าไปในไร่ของพี่แดนซึ่งอยู่เกือบถึงเชียงรายแล้วต้องนั่งรถจากสนามบินไปไกลมากๆและตอนที่เลี้ยวเข้าไปจากถนนใหญ่ปุ๊กเธอเห็นเลยเห็นเด็กนักเรียนชายม.ปลายคนหนึ่งมีสภาพแบบเลือดอาบไปทั้งตัวเสื้อผ้าเปื้อนคราบสกปรกมันเป็นรอยเหมือนกับว่าโดนรถชนล้อรถพาดผ่านตั้งแต่ไหล่ข้างซ้ายไปจนถึงซี่โครงทางด้านขวาซึ่งมันชัดเจนมากเพราะว่าเธอเห็นซี่โครงที่มันทะลุออกมาจากเสื้อนักเรียนที่เขาใส่มาถึงแม้ว่ามันจะชุ่มไปด้วยเลือดใบหน้าที่โชกไปด้วยเลือดเพราะว่าใบหน้าด้านซ้ายน่าจะโดนล้อทับแล้วก็ขูดไปบริเวณใบหน้าด้านซ้ายหูซ้ายหายไปและผิวหน้าด้านซ้ายก็เปิดออกจนเห็นเนื้อแล้วก็กะโหลกได้อย่างชัดเจนขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเธอเห็นตอนกลางวันและที่สำคัญคือเธอเห็นอยู่คนเดียวพี่แดนนั่งอยู่ข้างๆก็
ตาแป๋วไม่เห็นอะไรเลยว่างั้นเถอะเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นรถตู้ที่ไปรับเธอกับพี่แดนต้องหักหลบอย่างแรงเข้าป่าข้างทางเลยเพราะว่ารถกระบะที่ขนผลไม้มาเต็มคันเลยครับหักหัวออกมาเร่งแซงรถ10 ล้อที่กำลังขนเข้าเปลือกมาเจอรถเธอพอดีเลยต่างคนต่างหลบลงไปป่าข้างทางแต่ยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับซึ่งคนขับรถตู้ของเธอมาบอกในตอนหลังว่าเขาไม่เห็นรถกระบะนะแต่กลายเป็นว่าเขาหักหลบกระทันหันเพราะว่าเขาเห็นคนยืนอยู่กลางถนนซึ่งอยู่ๆก็โผล่เข้ามากลางเลนเลยคนขับยังบอกอีกว่าถ้าเขาไม่หักหลบในวิธีนั้นรถกระบะที่หักออกมามันต้องชนเขาแน่ๆสภาพของคนขับที่เล่าให้ฟังว่าไอ้คนที่มาขวางทางไว้เขาเห็นแค่เสี้ยววินาทีเขาจำไม่ค่อยได้แต่ว่าน่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นในชุดเครื่องแบบนักเรียนอะไรนี่แหละก่อนที่จะตกข้างทางเข้าป่าไปและจากวันนั้นเธอก็รู้สึกว่าเวลาที่เธออยู่คนเดียวเธอบอกว่าเธอสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ได้อยู่คนเดียวมันเหมือนมีใครบางคนวนเวียนอยู่ไกลๆตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่กับพี่แดนหรืออยู่พร้อมๆกันทั้งครอบครัวปุ๊กเธอรู้สึกว่ามีใครบางคนจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเธอกับพี่แดนจะมาที่บ้านของปุ๊กที่สุพรรณแล้วก็ตามเธอก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมแล้วมันก็มีเรื่องที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในวันนั้นพี่แดนได้คุยกับที่บ้านเรื่องการแต่งงานทุกคนต่างดีใจกันมากและพี่แดนบอกว่าอีก2 วันแม่จะมาพูดคุยเรื่องรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งพอพูดจบเสียงโทรศัพท์ก็ดังลั่นเลยปลายสายคือน้องสาวของเธอโทรมาบอกว่าแม่ของเขาวูบหมดสติตอนนี้อยู่ ICU ที่โรงพยาบาลพี่แดนตกใจมากตาลีตาเหลือกก็เลยรีบกลับเชียงใหม่ไปดูอาการของแม่ก่อนโดยที่ปุ๊กไม่รู้ว่านี่จะเป็นการเห็นพี่แดนเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่พี่แดนขึ้นรถตู้ไปได้สักพักหนึ่งเกือบชั่วโมงเห็นจะได้มีสายโทรเข้ามาเป็นเบอร์พี่แดนแต่ปลายสายคือคนที่โทรเข้ามานะครับเป็นตำรวจโทรมาแจ้งว่ารถตู้ของพี่แดนเกิดอุบัติเหตุทำให้พี่แดนและคนขับเสียชีวิตทั้งคู่ในที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าคนขับ10 ล้อหลับในพุ่งเข้าชนรถตู้ของพี่แดนที่จอดติดไฟแดงอยู่ถึง4 แยกนั่นแหละ10 ล้อชนเข้าเต็มแรงจนรถตู้ที่นั่งมามันยับไปครึ่งคันแล้ว10 ล้อก็ดันรถตู้ไปข้างหน้าไปตกที่คูน้ำมันเหมือนกับเป็นเกาะกลางนะครับก่อนที่จะพุ่งตามลงไปทั้งคันคือร่างของพี่แดนแหลกเหลวเสียชีวิตในรถตู้ตรงที่เกิดเหตุนั่นแหละซึ่งปุ๊กเธอยังคงทำใจไม่ได้แล้วเรื่องที่ทำให้เธอกับแม่ต้องมาหาอาจารย์อย่างด่วนถึงด่วนที่สุดในวันนั้นเลยก็เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองเมื่อวานเป็นวันเผาวันสุดท้ายของพี่แดนคู่มั่นของเธอที่เชียงใหม่แล้วปุ๊กก็ไปพักที่บ้านของแม่พี่แดนหลังจากงานศพเสร็จทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยพอเธอกลับมาที่บ้านแม่ของพี่แดนแล้วก็เข้าไปพักในห้องที่แม่เขาจัดเอาไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นใครก็คงนอนไม่หลับปุ๊กก็เลยลุกขึ้นและเดินไปเปิดหน้าต่างตรงระเบียงห้องนะครับและแล้วเธอก็ต้องสะดุ้งแบบสุดตัวร้องกรี๊ดแบบสุดเสียงเพราะมันมีศพที่แขวนคอฆ่าตัวตายหล่นลงมาคือมันหล่นลงมาตรงหน้าเธอพอดีเลยคือตอนที่หล่นลงมาเขายังไม่ตายแต่ว่าสภาพที่ดิ้นรนทุรายนั้นมันเป็นร่างที่ตายไปแล้วมันเป็นศพที่แขวนคออยู่นะแล้วก็แบบคือมันบวมไปทั้งล่างทั้งตาทั้งลิ้นทะลักออกมาจากที่มันควรจะอยู่ทั้งมือทั้งเท้าทั้งสองข้างตะเกียกตะกายแบบไร้ทิศทางโดยที่มือทั้งสองข้างพยายามสอดเข้าไปในเชือกที่มันรัดคออยู่เพื่อจะหายใจปุ๊กเธอช็อกจนหมดสติไปมารู้ตัวอีกครั้งกลางดึกโดยที่มีแม่และน้องสาวของพี่แดนมาอยู่ด้วยเธอรู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้นปุ๊กก็เลยหลับต่อแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นปุ๊กเธอบอกว่ามันเหมือนจริงมากคือในความฝันเธอเห็นพี่แดนถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนทั้งมือแล้วก็เท้าตากแดดอยู่กลางทุ่งนาที่มันแห้งแล้งในความฝันปุ๊กเธอรีบวิ่งเข้าไปหาพี่แดนและเธอก็เห็นว่าพี่แดนโดนล่ามไว้กับต้นไม้ซึ่งเธอพยายามแกะโซ่ตรวนออกจากต้นไม้ที่ล่ามพี่แดนเอาไว้แต่เธอก็ไม่สามารถจะแกะได้ปุ๊กบอกว่าเธอพยายามทุกวิถีทางแต่มันก็ไม่สำเร็จและเธอก็ยังไม่ลดละความพยายามอยู่ๆพี่แดนก็ร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับไฟมันติดขึ้นมาจากร่างของพี่แดนลุกไปทั่วร่างเขานอนกลิ้งกับพื้นด้วยความทุกข์ทรมานแบบทุรนทุรายพร้อมกับร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสปุ๊กเธอร้องเรียกพี่แดนจนผวาตื่นขึ้นมามือขวาของปุ๊กกำมือของแม่พี่แดนเอาไว้นั่นเลยแต่ว่าเธอรู้สึกว่าเนื้อมันเละๆยังไงก็ไม่รู้เธอก็เลยลุกขึ้นนั่งเพื่อดูว่าใคร
ที่นอนอยู่ข้างๆและปุ๊กเธอก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ไหวแล้วจริงๆคือเธอเห็นแล้วว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเป็นเด็กม.ปลายที่หน้าหายไปครึ่งหนึ่งตัวชุ่มไปด้วยเลือดสภาพที่แถมมาก็คือลำไส้ทะลักออกมากองอยู่บนเตียงด้วยเธอกรีดร้องพร้อมกับกระโดดลงมาจากเตียงเลยแล้วก็พุ่งแบบโผล่ไปเปิดไฟกลางห้องเพื่อให้เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนแต่ปรากฏว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงนั้นคือแม่กับน้องสาวของพี่แดนสรุปว่าคืนนั้นนะครับไม่มีใครได้นอนพอเช้าปุ๊กก็เลยรีบโทรกลับบ้านหาแม่ของเธอและเล่าเรื่องราวให้ฟังบทสรุปก็คือว่าพวกเราจึงได้มานั่งคุยกันในที่นี้นะครับพออาจารย์ฟังจบก็นิ่งอยู่พักหนึ่งเหมือนกับว่ากำลังเข้าฌานอยู่แต่แล้วอาจารย์ก็ลืมตาขึ้นมาอย่างไวเลยพร้อมกับพูดว่าไปชงชามาให้กินหน่อยสิบ่ายๆอย่างเงี้ยจิบชาหอมๆมันดีนักแลผมมองหน้าอาจารย์พร้อมกับพูดว่าอาจารย์ครับคือว่าเขากำลังอยากรู้ว่าอาจารย์จะช่วยเหลือได้อย่างไรครับอาจารย์หันกลับมามองหน้าผมกระพริบตา2 ครั้งแล้วหันไปทางซ้ายพร้อมกับพูดว่าให้แม่เอาขนมเปี๊ยะที่ซื้อมาเมื่อเช้าเอามาให้แขกกินพร้อมกับน้ำชาด้วยนะโอ้ยเขาไม่ได้อยากกินน้ำชากับขนมเปี๊ยะเจ้าดังในซอยบ้านอาจารย์นะครับเขาอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอย่างไรกันดีครับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็นิ่งไปถอนหายใจ1 เฮือกแล้วก็พูดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากกรรมที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์รักมากก็ทุกข์มากยึดติดก็ทุกข์ห่วงมากก็ทุกข์รักแบบไม่ยึดติดไม่ต้องการให้เขามารักตอบตัวเองทำทุกอย่างก็ทุกข์ที่ตัวเราทรมานตัวเองและก็มาบอกตัวเองว่ามันมีความสุขแต่เป็นความสุขบนความทุกข์ก็แล้วมันทุกข์ไหมล่ะรักเขาแต่เขาหมดรักแล้วและยอมปล่อยเขาไปให้มีความสุขแต่ว่าตัวเองต้องมาจมอยู่กับความทุกข์โทษตัวเองตัดใจไม่ได้คนพวกเนี้ยถ้ายังจมอยู่กับความรู้สึกแบบเนี้ยถ้าทนไม่ได้ก็จะฆ่าตัวตายหรือไม่ก็แค้นมันเต็มไปด้วยความโกรธโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ยกเว้นโทษตัวเองไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้จากรักจะเปลี่ยนเป็นโกรธจากโกรธจะกลายเป็นความแค้นแล้วหาทางทำทุกอย่างที่จะสนองความต้องการโดยไม่คำนึงถึงว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันจะเลวร้ายเพียงใดแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งเนี้ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปตามกรรมของแต่ละคนที่ได้สร้างไว้หรือผูกพันมากันตั้งแต่ชาติปางก่อนและพวกเธอจะให้ฉันทำอย่างไร2 แม่ลูกคือหน้าเสียเลยคล้ายกับว่าอาจารย์จะบอกเป็นในว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันแก้ไขไม่ได้ต้องรับกรรมไปตามนั้นและในวินาทีสุดท้ายอยู่ๆก็มีภาพเข้ามาในหัวผมภาพนั้นเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังมีไฟลุกไหม้โชนไปทั้งล่างเลยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าและที่ทำให้ผมสงสารมากก็คือชายคนนั้นถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนทั้งมือและเท้าพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกจากพันธนาการด้วยความเจ็บปวดทรมานตอนนั้นปุ๊กลุกขึ้นยืนเหมือนกับว่ากำลังจะลาอาจารย์แล้วก็มาจับที่ไหล่ของผมพร้อมกับพูดขึ้นว่าขอบคุณค่ะนั่นแหละครับทำให้ผมหลุดออกจากภวังค์การเห็นภาพในชุดนั้นทันทีสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นคือว่ามือของเธอที่จับไหล่ผมมันมีไอของความเย็นมันเย็นจัดเลยทำให้ผมมองหน้าของอาจารย์และกำลังจะบอกอาจารย์ในเรื่องนี้แต่อาจารย์ชิงพูดก่อนผมว่าอย่างนี้มันทำเกินไปแล้วนะการช่วยคนว่าได้บุญแล้วการช่วยวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากนั้นเป็นกุศลมากกว่าอีกนะและอาจารย์ก็บอกให้ผมกับพี่ร้องให้ไปเก็บข้าวของหน้าแท่นบูชาปู่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยทำพิธีกันอาจารย์ให้ผมเตรียมน้ำมนต์มาเพิ่มด้วยแล้วก็ไปเอากำยานที่ห้องพักข้างบนลงมาพร้อมกับหยิบเอาสร้อยประคำสีดำลงมาด้วยและเมื่อเตรียมพื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ก็ไปนั่งสวดมนต์กับพี่ร้องก่อนเลยสวดได้สักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงได้ปุ๊บเธอเริ่มมีอาการกระสับกระส่ายเหงื่อแตกไปทั้งตัวแล้วเธอก็ตัวสั่นแบบจับเจ้าเข้าแล้วองค์ลงอะไรประมาณนี้นะครับตอนนั้นเธอสั่นแบบสั่นมากผมตกใจมากเพราะว่าเธอสั่นมากแล้วก็ล่วงลงไปจากโซฟาที่นั่งอยู่แล้วลงไปหมอบอยู่กับพื้นก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมาอันนี้ช็อกยิ่งกว่าตอนที่ล่วงลงไปอีกเธอเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ลืมตาขึ้นดวงตาของเธอกลับเป็นสีขาวล้วนไม่มีตาดำเลยและดูเหมือนกับว่าเธอกำลังจะสำลอกอะไรออกมาบางอย่างแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซะด้วยปุ๊กเธอสำ
ำลอกมันเป็นเลือดสีเข้มเลยส่งกลิ่นแบบเหม็นออกมาอย่างแรงเลยจนอาจารย์กับพี่รองต้องหยุดสวดเพราะทนกลิ่นเหม็นไม่ได้อะแล้วก็เห็นว่ากลางกองเลือดเน่าๆอันนั้นน่ะมีก้อนอะไรบางอย่างไม่รู้มันเป็นหรือเศษมูกเหนียวๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นสีเขียวอาจารย์ใช้แก้วใบเล็กๆที่ใช้กินยาน้ำอ่ะถ้าในยุคนี้นะครับเราก็เรียกว่าแก้วช็อตอ่ะพร้อมกับใช้มีดหมอค่อยๆเขี่ยไอ้มูกเหนียวๆอันนั้นอ่ะใส่แก้วช็อตจากนั้นอาจารย์ก็เอามีดหมอวางลงบนปากแก้วอ่ะแก้วช็อตนั่นนะครับก่อนที่จะลุกขึ้นเข้าไปในครัวผมก็สงสัยไม่ได้แล้วว่าอาจารย์จะเข้าไปเอาอะไรผมก็เลยลุกตามอาจารย์ไปแต่ว่าผมหมดความสงสัยเลยตอนที่อาจารย์เดินกลับมาคือเดินสวนมาตอนที่ผมจะถึงครัวแล้วล่ะอาจารย์ถือกล่องฟอยล์ห่ออาหารกำลังเดินออกมาอันเนี้ยผมไม่สงสัยแต่ผมงงเขาว่าอาจารย์จะเอาฟอยล์ห่ออาหารมาทำอะไรและความสงสัยก็หายไปในตอนที่อาจารย์เอาฟอยล์ห่ออาหารมาห่อปากแก้วแทนคือยกมีดออกแล้วก็เอาฟอยล์ห่อแทนจากนั้นค่อยๆใช้ปลายมีดหมอนะครับลงอักขระแล้วก็กำกับด้วยพระเวทโดยที่ไม่มีใครสนใจปุ๊กเลยที่กองอยู่ตรงนั้นนะแล้วแม่ของเธอกับพี่แล้วก็ค่อยๆประคองเธอขึ้นมานั่งบนโซฟาเหมือนเดิมด้วยสภาพที่เธอนั้นมันกลับมาเป็นคนเดิมแล้วอะจากนั้นอาจารย์ก็สั่งให้ผมตักน้ำมนต์มาขันหนึ่งเอาขันใบใหญ่สุดเลยนะผมก็จัดการทำที่อาจารย์และอาจารย์ก็บอกให้ผมหยิบแก้วช็อตที่หุ้มปากแก้วด้วยฟอยล์นั่นแหละครับอันนั้นเลยแล้วก็หย่อนแก้วช็อตลงไปแต่ไม่ได้ให้ผมปล่อยมือนะครับแต่ว่าให้หลับน้ำมนต์ที่อยู่ในขันมันพอดีกับปากแก้วช็อตแล้วก็ให้ผมถือไว้ก่อนรออาจารย์ไล่พระเวทให้จบก่อนแต่ว่าตอนปล่อยให้เปิดเอาฟอยล์ที่หุ้มปากแก้วช็อตนั้นออกคือพออาจารย์สวดจบปุ๊บผมก็ปล่อยแก้วช็อตลงไปพร้อมกับดึงฟอยล์ที่หุ้มปากออกเลยแล้วก็ปล่อยให้แก้วนั้นจมลงไปในขันน้ำมนต์พออาจารย์ไล่พระเวทจบผมก็ทำตามที่อาจารย์บอกแต่สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าเลือดนั้นมันไม่ปนกับน้ำมนต์คือมันยังคงอยู่ในสภาพเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียวด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมก็เลยจับที่ขันน้ำมนต์ใบนั้นผมเอื้อมมือไปโดนขันน้ำมนต์เพียงเสี้ยววินาทีเดียวเองผมสัมผัสได้ถึงความร้อนแบบถ้าผมจับจริงๆนะแบบเต็มมือผมว่าก็ต้องมีพองกันบ้างแหละแต่ทำไมมูกเลือดสีเขียวมันไม่เป็นอะไรเลยแม้กระทั่งมูกเลือดที่เป็นสีแดงเข้มๆที่ติดอยู่ในก้อนมูกเลือดสีเขียวมันอยู่ในสภาพเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยปุ๊กเธอจ้องเขม็งที่แก้วช็อตแบบว่าแทบไม่เชื่อสายตาเลยว่าสิ่งนั้นมันอยู่ในตัวเธอเป็นผู้สำลอกมันออกมาเองอาจารย์ก็ถอนหายใจและพูดว่าความร้อนจากพระเวทและอาคมจากน้ำมนต์คงไม่พองั้นก็ไปเอาแก๊สปิกนิกหลังบ้านมาให้ทีผมยกมาคือแบบว่ามันเป็นเตาที่พร้อมถังมีหัวแก๊สพร้อมเปิดได้เลยไม่รอช้าครับอาจารย์เปิดเตาแก๊สแล้วก็ให้ผมยกขันน้ำมนต์ขึ้นมาตั้งบนเตาไฟพร้อมกับร่ายพระเวทย่อๆเพียง4คำเท่านั้นน้ำมนต์ในขันที่วางบนเตามันวางได้ไม่ถึงนาทีมันก็เดือดขึ้นมาแบบเดือดขึ้นมาทันทีเลยฟองอากาศแรงดันของน้ำที่ทำให้แก้วช็อตล้มลงเสียงหมุนวนเป็นวงกลมส่วนก้นแก้วมันนิ่งๆอยู่กับที่แต่มันก็หมุนติ้วเป็นวงกลมอยู่กลางขันน้ำมนต์แบบว่าปากแก้วหมุนวนเป็นวงกลมส่วนก้นแก้วอยู่กับที่และหลังจากนั้นผมก็ได้ยินไม่ใช่สิทุกคนได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดเสียงแล้วก็มีควันสีดำพุ่งขึ้นมาจากขันน้ำมนต์ควันสีดำนั้นที่มันพุ่งขึ้นมามันไม่ใช่ควันแบบธรรมดาแต่มันพุ่งขึ้นแบบว่าเป็นก้อนควันพุ่งขึ้นตรงขึ้นไปเหมือนกับว่าขันน้ำมนต์มันเป็นช่องทางออกของขุมนรกที่มันซ่อนตัวอยู่แล้วควันนั้นก็พุ่งขึ้นไปชนเพดานบ้านอาจารย์คือบ้านอาจารย์นะครับผมเป็นบ้าน2ชั้นคือครึ่งปูนครึ่งไม้เพดานบ้านเป็นไม้หรือเป็นพื้นไม้ของชั้น2นั่นแหละครับซึ่งเมื่อเราเงยหน้าขึ้นไปเราจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าอาจารย์ขึงยันด้วยสายสิญจน์เต็มบริเวณเพดานทั้งหมดเลยแล้วเมื่อกลุ่มควันที่มันดำสนิทพุ่งขึ้นตรงขึ้นไปอย่างนั้นไปชนกับยันเขามันแตกตัวออกเป็นละอองสะเก็ดไฟแล้วก็สลายเป็นเท่าฐานในอากาศไปเลยแต่พอผมก้มลงไปมองที่ขันน้ำมนต์ผมเห็นจะเลยว่าน้ำมนต์ในขันใสเจ้าเลยแต่ที่ผมสงสัยก็คือว่าไอ้ที่อยู่ภายในแก้วช็อตที่เป็นมูกเลือดมันมีสีเขียว
สีแดงๆมันหายไปไหนมันมีแต่แก้วเปล่าๆพอผมเก็บของเสร็จก็กลับมานั่งที่พื้นแหละครับผมที่หน้าแท่นบูชาปู่อาจารย์ก็พูดว่าฉันช่วยเขาให้หลุดพ้นจากผีเหล่านั้นแล้วนะปู่ก้มลงกราบอาจารย์เพื่อเป็นการขอบพระคุณแล้วก็ถามว่าเขาจะฆ่าหนูด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ได้ตอบในเรื่องนี้นะครับเพียงแต่พูดว่าเรื่องยากผ่านไปแล้วนี่เรามาทำเรื่องง่ายๆกันดีกว่าแล้วก็ให้พี่ลองเอากระปุกไม้ที่วางอยู่บนแท่นบูชาปู่ที่ภายในบรรจุสีพึ่งที่ผสมด้วยมวลสารว่าน108 ชนิดให้พี่ลองตักแบ่งใส่ตลับทรงกลมแบบเป็นพลาสติกเล็กๆสีชมพูดูน่ารักเชียวเตรียมไว้ก่อนจากนั้นก็หันหน้ามาที่ปุ๊กและบอกเรื่องราวที่เจ้าตัวไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นจริงๆผมสรุปให้เลยกันแล้วกันนะครับว่าปุ๊กกับพี่แดนทั้งคู่เลยโดนคนทำของใส่กะให้ตายทั้งคู่แต่ว่าปุ๊กเธอมีวิญญาณคุ้มครองก็เลยทำให้เธอรอดตายมาได้แต่ไม่ใช่ว่าผีตัวเดียวนะปุ๊กเธอมีผีถึง2 ตัวที่ติดตามเธอและคอยดูแลห่วงใยปุ๊กตลอดเวลาปุ๊กเธอถึงกับเสียน้ำตาเลยเมื่อพูดถึงชื่อนั้นขึ้นมาพบคนที่เธอเลิกกับเขาก่อนที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกซึ่งเธอได้รู้ข่าวของผมจากเพื่อนของเธอนะครับที่คือเพื่อนของเธอไปเป็นแฟนกับเพื่อนของผมที่ไปดูงานที่ญี่ปุ่นด้วยกันแต่ว่าเพื่อนเธอบอกว่าพี่เขาจัดงานศพที่ญี่ปุ่นและก็ไม่ให้เอาเท่ากระดูกกลับเมืองไทยแต่ว่าเธอมั่นใจว่าคนที่ผูกคอตายที่ห้อยลงมาเมื่อคืนเป็นภพแน่ๆเธอพูดเลยว่าเธอจำเขาได้และผีอีกตัวนึงเธอก็พอจะรู้ว่านั่นคือจอบเด็กมอต้นคนดีคนเดิมถึงแม้ว่าเขาจะตายไปนานแล้วแต่วิญญาณของจ๊อบก็ยังไม่ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่กับคนที่เขารักตลอดเวลาพอการสนทนาจบอาจารย์ก็หันกลับไปที่แท่นบูชาแล้วก็เริ่มท่องพระเวทอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้มันมีลมเย็นๆที่พัดเข้ามาในห้องไม่รู้ว่าลมมันพัดมาจากไหนนะแต่ที่รู้สึกคือว่ามีลมที่เย็นเฉียบพัดเข้ามาแล้วก็วนเวียนอยู่ข้างๆผมแป๊บหนึ่งก่อนที่จะผ่านไปและพออาจารย์ท่องพระเวทเสร็จก็หันกลับมาแล้วก็แบมือออกมาให้เห็นว่ามีตะกรุดอยู่ในมือซ้าย2 อันผมก็งงสิครับว่าเอามาทำไมจากนั้นก็เอาตะกรุดทั้ง2ใส่พานเล็กๆคือใส่พานคนละอันนะครับที่พี่ลองเตรียมไว้ให้แล้วก็พูดว่าให้ทั้ง2มาเลือกเอาว่าจะอยู่อันไหนพอพูดจบปุ๊บลมเย็นๆตามธรรมชาติก็พัดเข้ามาในห้องแบบว่ามันไม่ได้แรงอะไรครับแต่มันเย็นชื่นใจยังไงก็ไม่รู้อาจารย์หยิบตลับสีพึ่งขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็หยิบตะกรุดจากพานด้านซ้ายก่อนลงพระเวทและใส่ตะกรุดนั้นลงไปในตลับตอนปิดฝาก็ลงพระเวทกำกับอีกจากนั้นก็ทำแบบเดียวกันครับตะกรุดที่อยู่ทางด้านขวาและอาจารย์ก็บอกกับปุกว่าอันซ้ายคือจอบและอันขวาคือภพของภพมันยังต้องวนเวียนอยู่อีกนานเพราะว่าเขาได้ทำอัตวินิบาตกรรมถ้าจะช่วยเขาได้ก็ในวันที่เขาตายให้เอาเขาไปที่วัดและก็ทำพิธีชาปนกิจและก่อนถึงวันตายของเขาก็ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเผื่อว่าวิญญาณเขาจะได้ไปสู่ภพภูมิตามทางของเขาพออาจารย์พูดจบลมวูบใหญ่เขาพัดเข้ามาพร้อมกับฟ้าที่มันมืดลงอย่างเฉียบพลันตอนบ่าย 3สภาพอากาศดูเหมือนกับว่าฝนจะตกลมที่พัดมันแรงจนทำให้หน้าต่างรอบบ้านที่อยู่รอบห้องด้านล่างฟาดเข้ามาอย่างแรงเสียงฟาดดังลั่นตกใจกันหมดเลยและนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่เห็นฤทธิ์ของพระเวทพี่ลองอย่างเต็มตาคือพี่ลองลุกขึ้นอย่างไวหันหน้าไปยังแท่นบูชาปู่แล้วก็หยิบกระปุกเล็กๆสีฟ้าที่แบบหญิงเขาใช้กันนะครับผมใส่ไว้ในมือขึ้นพนมก่อนที่จะเปล่งเสียงอักขระ4 คำเท่านั้นแล้วก็หันหน้ากลับไปที่ประตูในจังหวะที่ลมกันโชกแรงอีกครั้งทำให้หน้าต่างและประตูเปิดเลยอย่างแรงด้วยโดยที่ตอนนั้นพี่ลองสาดผงแป้งที่อยู่ในกระปุกสีฟ้าเล็กๆออกไปทางหน้าประตูคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแทบจะในวินาทีเดียวกันนั้นเลยแล้วร่างของชายแก่คนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นสภาพชายแก่ชุดขาวยืนหลังงุ้มก้มหน้ามองพื้นศีรษะขาวโพลนแล้วก็รวบตึงขมวดเป็นจุกไว้ด้านหลังหนวดเครายาวลุงลังขยับตัวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าในจังหวะนั้นคือตอนที่พี่ลองลุกขึ้นมาอาจารย์ก็ลุกขึ้นตามพี่ลองในวินาทีเดียวกันเลยและเมื่อ
มื่อทุกคนเห็นชายแก่ที่มีอาการขยับตัวแต่ว่าพอตอนที่เงยหน้าขึ้นมามันเป็นจังหวะที่อาจารย์กำลังจะก้าวเท้าขวาเดินไปที่หน้าประตูแต่ว่าพี่รองเร็วกว่าไม่ใช่สิแรงกว่าเยอะด้วยนะเพราะตอนที่พี่รองขยับตัวไปพี่รองเขาได้เตรียมแผน2ที่พี่เขาเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็คือกระปุกสีฟ้าที่พี่เขาถือมานั่นนะมันเป็นแบบ2ชั้นนะที่ใช้ไปตอนแรกนะมันเป็นผงกำยานลงอาคมของพี่รองเขาเองแต่ว่าที่ชั้น2ของกระปุกสีฟ้านั้นนะอันนี้ขอบอกเลยว่าของแรงไม่ใช่แรงธรรมดาแรงมากด้วยคือในวินาทีที่ชายชราคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาทุกอย่างบนล่างก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าแวบแรกที่ผมเห็นดวงตาผมว่าใช่แน่ๆแล้วเพราะดวงตาทั้งสองข้างมันเป็นสีแดงของเลือดคนเหมือนกับว่าเลือดเข้าไปคลั่งในดวงตาซะจนมันแดงแป๊ดจนมองไม่เห็นตาดำเลยพอชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็พุ่งตรงเข้าหาพี่ร้องอย่างไวเลยเหมือนกับว่าจะกัดที่คออะไรประมาณนั้นแหละครับพอมือทั้งสองจับที่หัวไหล่ของพี่ร้องอย่างแรงแต่ว่าอาจารย์พุ่งไปอย่างไวพร้อมกับมีดหมอนะครับแต่ก็ไม่ทันเพราะว่าพี่รองเอานิ้วชี้ข้างขวานะปาดผงสีขาวๆเทาๆอะไรบางอย่างแล้วก็จิ้มที่หน้าผากของชายชราคนนั้นลุงแกถึงกับหมดฤทธิ์เลยยืนตัวแข็งแล้วก็ค่อยๆล่วงลงไปกองกับพื้นจากนั้นก็ค่อยๆกลายสภาพเป็นศพมันก็ค่อยๆแห้งลงแล้วอาจารย์ก็นั่งลงใช้มีดหมอนะครับวางลงบนหน้าผากของศพแล้วก็ท่องพระเวทอันนี้ผมถามเลยนะครับว่าอาจารย์ส่งวิญญาณแล้วครับเปล่าอาจารย์ท่องพระเวทให้เขาหลุดพ้นจากพันธนาการมนต์ดำที่ครอบงำวิญญาณนั้นให้ไปทำบาปทำกรรมเอาไว้แต่ว่าอาจารย์บอกนะครับว่าถึงแม้จะถูกปัดเป่าไปแล้วการถูกมนต์ดำบังคับให้ทำชั่วอะไรก็ตามมันก็ยังบาปอยู่ดีผมอดสงสัยไม่ได้ว่าไอ้เจ้าผงขาวๆเทาๆนะนั่นคืออะไรพี่ลองเข้ามาเฉลยตอนท้ายนะครับว่าผงนั้นคือดอกไม้ที่ใช้ถวายพระประธานในวัดพอมันแห้งเหี่ยวแล้วก็จะเอามาตากรวมกันแล้วก็บดให้ละเอียดซึ่งเป็นดอกไม้จากวัดต่างๆหรือตามงานพิธีกรรมอันเป็นมงคลจากสถานที่ต่างๆแม้กระทั่งดอกไม้ที่นำมาบูชาปู่พอใกล้จะวันพระพี่รองจะมาเปลี่ยนดอกไม้ให้หรือพวงมาลัยใหม่พี่เขาจะเก็บของเดิมไปแต่ไม่ได้ทิ้งนะครับเพราะดอกไม้เหล่านั้นจะได้รับพลังสวดมนต์ท่องพระเวทไม่ว่าจากบทไหนก็ตามดอกไม้เหล่านั้นจะเก็บพลังงานพระเวทนั้นเอาไว้ส่วนมากคนที่ทำแบบนี้จะเอาไปทำมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลสิ่งนี้ถึงได้มีกำลังของอาคมสูงนะและหลังจากที่ร่างของชายชราคนนั้นกลายเป็นผงเท่าธุลีพี่รองก็ไปกอบเอาเท่านั้นใส่ในขันน้ำมนต์แล้วก็นำไปเทลงใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านอาจารย์ Orca Story ซีซั่น2 EP ที่79หลอกลักหลอนอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวหลังจากวันนั้นนะครับผ่านไปอีก3 เดือนผมก็ได้มีโอกาสเจอกับปุ๊กอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เธอมาคนเดียวเธอมางานวันไหว้ครูในช่วงสิ้นปีนะครับสีหน้าของเธอดูสดใสดูล่าเริงกว่าเดิมเยอะเลยเหมือนคนละคนเลยเธอบอกว่าเธอทำอย่างที่อาจารย์บอกทุกอย่างคือจัดงานทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็ให้หลวงพี่จัดการชาปนกิจวิญญาณของภพไปเรียบร้อยแล้วส่วนจ็อบนั้นเอาไว้ที่ร้านขายของดีมากครับผมอันนี้คือแม่เธอบอกมาเองนะว่าขายดีแบบจะต้องเป็นเพราะเจ้าจ็อบนี่แหละที่ช่วยคุณเคยคิดกันไหมครับว่าผีไปต่างประเทศได้ไหมเรื่องนี้นะครับผมกับพี่นัทนั่งคุยกันนานมากๆเลยคือตอนที่พี่นัทมาเขามาตอนท้ายนะครับก็เลยไม่มีบทแต่ว่าพี่นัทให้ผมเล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้ฟังก็เลยมาทะเลาะกันเล็กๆในเรื่องที่ว่าผมว่าไปไม่ได้แต่พี่นัทว่าไปได้เถียงกันไปเถียงกันมาเจ้านาจาครับรำคาญก็เลยเดินด้อมๆออกมาบอกว่าตามหลักแล้วเนี่ยเรื่องผีไปต่างประเทศจะไปได้หรือไม่ได้นั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเข
เขาเคยไปมาก่อนหรือเปล่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะผีจะไปไหนต้องใช้จิตระลึกถึงคนตายไม่ได้รู้ทิศทางนะครับและจะไปหาญาติพี่น้องได้ด้วยการคิดถึงเช่นนึกถึงคนนี้ก็จะได้ไปเจอเฉพาะคนนั้นๆและสถานที่รอบๆตัวเขานั่นแหละหรือคนเคยไปที่ไหนเขาชอบที่ไหนจิตถึงจะพาไปได้เพราะถ้าหากผีสองตนนั้นไม่เคยไปต่างประเทศก็ไม่น่าจะไปต่างประเทศได้นะจบนะคนจะดูหนังนั่งคุยเสียงดังกันอยู่ได้เอาค่ะสอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ